นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง CU 4/100เพราะว่าปีนี้ครบรอบ100 ปีจุฬาเราก็เลยอยากจะมาเล่าชีวิตของเราทั้งหมด4 ปีในรั้วมหาลัยเริ่มจากปี1เลยแน่นอนอยู่แล้วว่าช่วงชีวิตปี1ของเราทุกคนต้องผ่านการรับน้องเข้ามาซึ่งในช่วงนั้นจริงๆแล้วเราสอบที่โรงเรียนยังไม่จบดังนั้นวันไหนที่ไม่มีสอบเราก็จะมารับน้องที่คณะเรายอมแบบเสียเวลาที่ไม่ได้รีไวซ์ตรงนั้นมาเพราะว่าแบบเราก็ติดมหาลัยแล้วจริงก็ขี้เกียจไปสอบเราเสียดายที่เราไม่ได้มาทุกวันจริงๆแล้วแบบเราอยากมาทุกวันมากๆเพราะว่าแต่ละวันมันจะมีธีมไม่เหมือนกันมีแบบได้แต่งตัวแล้วเราชอบอยากทำแต่ว่าเพราะว่าถ้าไม่ไปสอบจะเรียนไม่จบนะคะปี1เราก็กลัวนะทุกคนก็ต้องมีความคิดแหละว่ากลัวว่าจะเข้ากับเพื่อนไม่ได้ยิ่งเราแบบไม่ได้มาหลายวันเรากลัวมากๆเลยว่าเราจะไม่มีเพื่อนแต่ว่าเรารู้สึกว่าคณะเราเป็นครอบครัวใหญ่ๆอันนึงที่แบบทุกคนเวลคัมเราเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่ามันอบอุ่นมากๆ transition จากไฮสคูลมาเป็นมหาลัยมันก็ใหญ่เหมือนกันนะมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเพราะว่าตอนที่เราอยู่ในโรงเรียนเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เราเก่งด้านนี้เราอยากไปด้านนี้แต่แบบพอเข้ามหาลัยแล้วยูมาเจอคนที่แบบเก่งกว่ายูเยอะขนาดนี้มันก็แอบเฟลนิดนึงตอนแรกเฮ้ยแบบเขาเก่งกันขนาดนี้เลยเหรอแล้วที่เรามีอยู่เราเรียกมันว่า talent ไม่ได้แล้วใช่ไหมเราเคยมีความคิดอย่างนี้ในหัวทำให้เราพลาดโอกาสอะไรเป็นหลายๆอย่างเพราะว่าเรากลัวแต่ว่าช่วงปลายปี1มันมีละครเวทีเรื่องหนึ่งที่เราได้เล่นที่เราไป try out ชื่อว่า Feeling Heroic เป็นละครทีสิสของรุ่นพี่ปี4เรานับได้ว่าเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดใน4 ปีของเราได้เลยเรามีความสุขมากกับการที่เล่นละครเรื่องนี้เราเล่นเป็นองซอมได้ทำงานกับพวกพี่ๆทั้งปี2ปี3ปี4แบบได้รู้จักเขาได้สนิทกับเขามากขึ้นจากที่เราไม่ค่อยได้มารับน้องตอนช่วงแรกๆการเล่นละครเวทีเรื่องนี้ทำให้เราได้รู้จักกับคนในคณะมากขึ้นแล้วเราขอบคุณพี่ๆมากๆที่รับหนูเข้าไปเล่นละครทีสิสของพี่ๆนะคะแทมเริ่มจากการที่ไปสมัครชมรมการละครของพี่โปเต้แล้วแบบเขาก็ป้อนโอกาสให้เราเรื่อยๆแล้วเราก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับโอกาสเหล่านั้นนะคะคิดถึงนะคะถ้าดูอยู่พอขึ้นปี2แล้วก็ได้รับหน้าที่เป็นคนรับน้องแล้วทีนี้เราเลยสมัครเป็นสตาฟร้องเพลงที่อยู่ในห้องเชียร์ซึ่งก็ได้ทำกับณภัสกับจุนด้วยเย้ซึ่งทำให้พวกเราสนิทกันมากขึ้นรู้จักกันมากขึ้นนอกจากพวกเราแล้วก็ยังมีแบบคนอื่นๆที่แบบเราก็ไม่ได้มีโอกาสสนิทด้วยจนกระทั่งมาทำกิจกรรมนี้หน้าที่ของสตาฟร้องเพลงคือสอนน้องๆร้องเพลงของมหาลัยของคณะอะไรอย่างนี้เป็นพี่ที่น่ารักของน้องๆเข้าไปยิ้มจนแบบหน้ากระตุกปี2เป็นช่วงที่เราทำกิจกรรมแบบรับน้องกิจกรรมคณะเยอะมากๆเพราะว่าสตาฟร้องเพลงก็ต้องแบบคอยมาดูแลน้องๆทุกวันที่แบบมีรับน้องอย่างเงี้ยต้องมาช่วยเต้นสั่นให้น้องเห็นว่าแบบต้องเต้นแรงๆต้องสอนน้องๆร้องเพลงแบบให้เต็มที่ที่สุดดีใจที่ได้ทำหน้าที่นั้นให้น้อง50นะคะหวังว่าจะไม่ลืมกันนะคะช่วงปลายๆของปี2มั้งว่าเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบโอเคก็ค่อนข้างเบื่อรู้สึกว่าชีวิตตัวเองแบบมันไม่ไปไหนจนมันมีโอกาสให้เข้ามาสมัครไปแลกเปลี่ยนแบบมันมีเมลมาจากคณะเลยแล้วเราจำได้เราอ่านแล้วแบบเฮ้ยเราต้องไปส่วนมากคนเขาจะไปเทอม2ปี3แต่ว่าเราแบบทนไม่ไหวแล้วแบบ I need to get out of here เลยสมัครไปเลยแบบไม่สนว่าจะได้ไม่ได้แบบอย่างน้อยเราก็ได้ลองไปก่อนเนาะสุดท้ายก็ได้จริงๆได้ไปบอร์นมัธ University ที่อังกฤษเราได้ไปตอนปี3เทอม1 5 เดือนนั้นเป็น5 เดือนที่เรานับได้ว่าเรามีความสุขมากที่สุดในชีวิตเลยก็ได้เพราะว่าเราไม่เคยไปอยู่เมืองนอกคนเดียวนานขนาดนั้นแบบเราไม่เคยไปอังกฤษด้วยความรู้สึกที่เราแบบได้เหยียบลงไปบนประเทศนั้นโดยที่รู้ว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องใช้ชีวิตด้วยตัวเองแบบอีก5 เดือนนะมันเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากสำหรับเราใน5 เดือนเราสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองได้ใช้ชีวิตด้วยตัวเองแบบเรารู้สึกโตขึ้นมากๆจากประสบการณ์นี้ได้รู้จักคนจากแบบ culture ที่แตกต่างจากเราได้ไปลองใช้ชีวิตในวัฒนธรรมของเขาแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบมันมาก
จากชีวิตเราอยู่บนเนี้ยเรากลับมาเมืองไทยแล้วชีวิตเราค่อยๆตกลงมาอย่างเงี้ยแล้วยังต้องมีแบบอินเทอร์นที่ต้องทำอีกซึ่งเราไปอินเทอร์นที่โรงละครเล็กๆที่ Culture Collective Studio มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเหนื่อยมากๆอ่ะคือเราทำหน้าที่เกือบทุกอย่างให้เขาเลยคนทำพร็อพหาเสื้อผ้าทำความสะอาดโรงละครช่วยทำเซต passion ในการทำละครในการชอบละครของเรามันก็ลดก็แอบเสียดายนิดนึงเฮ้ยเราเรียนผิดวะจริงๆก่อนหน้านั้นอ่ะมีโอกาสเล่นละครด้วยเป็นวิชาของคณะที่เราชอบมากที่สุดและดีใจมากๆที่สุดที่เขาเปิดมาแล้วเป็นวิชาที่เราอยากเรียนมากที่สุดใน4ปีแล้วเป็นวิชาโปรดของเราที่สุดใน4ปีมีครูบิวกับครูปอที่มาช่วยกำกับละครเพราะเราทำเรื่อง Spring Awakening มันเป็น process ที่ปวดหัวและเหนื่อยและร้องไห้และทุกอย่างมากๆแต่ว่าแบบรู้สึกเราได้อะไรออกมาจากมันมากๆจริงๆในเรื่องนี้เราเป็นนักแสดงเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่ามาร์ธาเบเซลเนื้อเรื่องมันอะหนักมากๆตัวละครของเราพ่อลวนลามข่มขืนซึ่งมันเป็นบทที่แบบโอเคมันยากมันเป็น challenge สำหรับเรามากๆแล้วเราก็ดีใจที่เราทำได้ที่4ทุกอย่างก็เริ่ม drop ลงแล้วเอาจริงกิจกรรมคณะอะไรอย่างนี้เราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเหนื่อยรู้สึกว่าแบบยังไม่พร้อมจะไปเผชิญกับความจริงหลังจากที่จบปี4ไปแล้วกลัวมากๆไม่รู้เลยว่าจะไปในทิศทางไหนปี4ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยจนกระทั่งแบบปี4เทอม2อ่ะเราเรียนแค่2วิชาเองดังนั้นเราเลยหางานพาร์ทไทม์ทำเราทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ลัชระหว่างที่เรียนไปด้วยตอนแรกก็แบบเฮ้ยโอเคแบบเรียน2วิชาว่างมากทีเนี้ยยุ่งมากเลยไม่มีเวลาเลยเหนื่อยมากๆแต่ว่าก็รู้สึกดีที่แบบอย่างน้อยก็หาตังค์ให้ตัวเองได้อะรู้สึกว่าโตขึ้นมากๆปี1ใสๆขึ้นมาปี4พอมองย้อนกลับไป4ปีอะจำได้ว่าตอนต้นๆอะเรายังเลือกอยู่เลยระหว่างมหาลัยที่อเมริกาที่เราได้ออฟเฟอร์มากับจุฬาก็มีบางโมเมนต์ใน4ปีนะที่เรารู้สึกว่าเราเสียดายโอกาสตรงนี้มากๆแต่ว่าสิ่งที่เราน่าจะเสียดายมากกว่าถ้าเราแบบไม่ได้อยู่คณะนี้อยู่มหาลัยนี้คือเพื่อนที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาในชีวิตเราใจที่เราได้ทำหลายๆอย่างด้วยกันได้รู้จักกันมากขึ้นหลังจากนี้ก็อย่าทิ้งกันนะรักนะ